คีตาครับ ค่ะเชฟ เรามั่นใจแค่ไหนว่าหม้อเราปิดสนิทครับ มันมีน้ำไหลปิดไม่สนิทอะ เวลามีจำกัด ถ้าว่ามันเกิดไม่ทำงานมาเนี่ยจบนะครับ ค่ะเชฟ ตั้งสตินะครับ ขอให้โชคดี ขอบคุณค่ะรู้สึกเจ็บใจมากเลยค่ะ ที่ตอนหนูปิดหนูไม่ดูให้ดี แล้วหนูรู้สึกว่าแบบถ้าเราพลาดไปแล้วหนูไม่รู้ว่าเวลามันจะเผื่อทันหรือเปล่าพี่คีตาสู้ๆพี่คีสู้ เหลือเวลาอีกเพียง 30 วินาทีสุดท้าย ตรวจความเรียบร้อยของจานค่ะ สิ่งที่จะทำให้หนูเป็นแชมป์ได้ก็คือ ความคิดสร้างสรรค์การยกระดับอาหารและความตั้งใจค่ะ แต่ว่ากำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่ค่ะ เพราะว่าท่านคอยสนับสนุนอยู่ทุกเรื่องค่ะ หมดเวลายกมือคีตาคะยกอาหารจานหลักของคีตามาให้พวกเราชิมค่ะ รู้สึกมั่นใจค่ะว่าจานนี้มันเพอร์เฟกต์ ไหนคีตาลองอธิบายเมนูที่คีตาคิดขึ้นมาให้พวกเราฟังสิคะ จานนี้หนูอยากจะนำเสนอบุษบาริมทานจานที่ 2 ซึ่งก็คือลูกแกะลงเรือค่ะ จานนี้ก็จะมีองค์ประกอบของซอสก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแกะตุ๋นแล้วก็แกะอบค่ะ แล้วก็มีโหระพาครันช์กับโหระพาโฟมค่ะ แล้วก็จะมีเส้นใหญ่ที่หนูทำเอง แล้วก็มีผักบุ้งกับถั่วงอกแล้วก็มีกระเทียมเจียวค่ะ คีตาครับคีตานี่สนิทกับบุษบามากเลยใช่ไหมครับ เขาเป็นเพื่อนหนูค่ะ เป็นเพื่อนเราเอง แล้วคุยกันบ่อยไหมลูก ไม่เคยคุยกันเลยค่ะ อ้าว แล้วเข้ามาด้วยเปล่าวันนี้ เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ หนูไม่ได้คุยคนเดียวค่ะ แต่หนูคุยกับบุษบาค่ะ ไหนทักสิ สวัสดีค่ะบุษบา ตอนทำให้เขาชิมด้วยป่ะ เขาชิมแล้วค่ะ ไหนบุษบาบอกป้าสิ อะไรคะ โอ๊ยคีตาเริ่มทำป้ากลัวแล้วนะลูก งั้นเราจะลองชิมนะคะ น้องคีตาครับ จานนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะทำทั้งหมดกี่องค์ประกอบครับ 9 องค์ประกอบ แต่ว่าหนูทำคาเวียร์ไม่ทันค่ะ แล้วคาเวียร์ที่จะทำเนี่ยรสชาติเป็นยังไงครับ เผ็ดๆค่ะ เนี่ยแหละครับที่มันหายลงไปในจานก๋วยเตี๋ยวเรือจานนี้ คีตาคะเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่เหนียวนุ่ม กลิ่นโหระพาที่มาจากโฟม และครัสที่หนูใส่มาบนแกะอบ มันให้กลิ่นความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชัดเจน แกะอบของหนู อบได้สวยงามมากค่ะ จานนี้ของคีตาเนี่ยถือเป็นการยกระดับก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่เราทำซอสก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเราปรุงรสมันเลยใช่ไหม ใช่ เป็นความคิดที่ดีมาก เพราะว่ากระเทียมเจียวเป็นตัวเชื่อมของทุกอย่างเข้าด้วยกัน จะมีหรือไม่มีคาเวียร์นี่ไม่สำคัญเลย เพราะว่ากินแล้วเนี่ยได้กลิ่นอายตะวันตกที่เป็นแกะ แต่ตะวันออกกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ชื่นชอบอยู่แล้วเลย เก่งมากครับ ฟังคอมเมนต์ทั้งหมดแล้วก็รู้สึกเสียดายเป็นนิดเดียวเองค่ะอีกนิดเดียวแล้วก็จะสมบูรณ์แบบแล้ว แต่ว่าหนูก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่าจานแอปเปิลไทเซอร์จานแรกค่ะ Haley Konya